สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกิติยาพรดิเทียนนักศึกษาชั้นปีที่1รหัสนักศึกษา4ตัวท้าย1115กลุ่ม4นะคะค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของคำว่า teacher นะคะค่ะคำว่า teacher นะคะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าครูหรือผู้สอนนะคะและนิยามของคำว่าครูนะคะมีอยู่3อย่างค่ะ1ค่ะครูคือผู้ให้2ครูคือผู้เติมเต็มค่ะ3ครูคือผู้มีเมตตานะคะค่ะและคำว่า teacher ในภาษาอังกฤษนะคะแต่ละตัวมีความหมายในตัวของมันเองได้ดังนี้ค่ะ T ครูทำหน้าที่สอนและถ่ายทอดศาสตร์วิชาแขนงต่างๆให้แก่ศิษย์ไม่เฉพาะทางวิชาการแต่รวมถึงการอบรมให้มีความระลึกผิดชอบชั่วดีแก่ศิษย์ค่ะ E ครูเป็นผู้มีเมตตาธรรมคุณธรรมและจริยธรรมต่อวิชาพร้อมทั้งแก่ศิษย์เพื่อดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพค่ะA ครูเป็นนักวิชาการที่มีความรอบรู้และแสวงหาความรู้ในการพัฒนาการตัวเองอยู่เสมอเพื่อให้ทันต่อยุคสมัยและสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ C นะคะครูเป็นผู้รู้คุณค่าของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติเพื่อถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลังให้รู้ถึงมรดกทางวัฒนธรรมของตนเองค่ะ H นะคะครูเป็นผู้มีไมตรีจิตมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนับได้ว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่จะสามารถใช้ชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างมีความสุขค่ะ E ครูต้องรู้ในการวัดประเมินผลอย่างถ่องแท้และเข้าใจเพื่อในการกระบวนการเรียนการสอนอยู่เสมอค่ะ R ครูคือผู้ค้นคว้าสิ่งใหม่ๆเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนของตนเองกับสภาพแวดล้อมนั้นๆ โดยไม่หยุดความคิดหยุดความสามารถพร้อมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ S นะคะครูคือผู้ให้บริการด้านอื่นๆ ไม่เฉพาะแต่การสอนแต่รวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนชุมชนและสังคมค่ะครูมีความหมายสำคัญอย่างไรนะคะค่ะครูนะคะมีความหมายสำคัญคืออย่างแรกนะคะสร้างเด็กให้เป็นคนดีค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กก่อนค่ะแล้วเด็กทำตามนั่นแหละค่ะคือเราประสบความสำเร็จในการเป็นครูค่ะค่ะบทเพลงที่ชื่นชอบนะคะคือเพลงรางวัลของครูค่ะว้า